สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆขอโทษทีค่ะสายเข้าอีกแล้วตอนเบรก ขอโทษจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆไม่จริงๆสงสัยต้องหาอะไรที่มันแบบว่ายังไงเดียกล้องที่สามารถจะกลับได้นะแล้วก็ สามารถที่จะเบรกพอสได้ไม่งั้นนะถ้าใช้โทรศัพท์ใช่ไหมเวลาพอสเนี่ยเวลาหยุดพักสักครู่เนี่ยแล้วใครโทรเข้ามาเนี่ยมันจะเด้งหลุดเลยนะคะ แล้วแบบคือไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นหรือเปล่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวมันเองรำคาญนะตัวมันเองนะรำคาญว้ายยังอัดไม่จบเลยอ่ะไม่สายเข้านี่ขนาดไม่ทำงานนะยังเหมือนกับทำงานเลยมีคนโทรมาตามโทรมาจิกสงสัยมาเรียนนี่จิกกับเบิลเอเบิลนี่คือสามารถนะคะถ้าจิกได้เนี่ยสามารถจิกได้เขาเรียกว่าจิกกับเบิลจิกกับเบิลนี่ค่ะพายุมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เลยสดร้อนๆเลยไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปมอลเลยค่ะอากาศเปลี่ยนเร็วมากแป๊บเดียวมืดเลยเพื่อนๆทีนี้แหละเราจะขับรถให้ดูตอนที่มันมีพายุหิมะกำลังลงมันยังเป็นละอองเล็กๆอยู่อะค่ะแล้วก็ที่เห็นตามพื้นถนนเนี่ยที่มันปลิวเนี่ยเขาเรียกว่า blowing snow ก็คือเป็นหิมะค่ะแต่ว่าความชื้นเนี่ยมันไม่มากพอมันก็เลยแห้งอะค่ะมันแห้งแล้วก็มันก็พลิ้วตามถนนอย่างเงี้ยไปละขึ้น interstate ทางด่วนที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ interstate 81ค่ะ81เหนือถ้าเป็น81ใต้นี่ก็จะลงไปข้างล่างก็ไป Syracuse ขับไปนิวยอร์กซิตี้ได้ก็ขับไปประมาณสัก6 ชั่วโมงค่ะถึงจะถึงเทพีเสรีภาพไม่ไปค่ะ ไม่ต้องหวังนะคะให้มาเรียทำคลิปนั้นนะไม่ทำแน่นอนค่ะ100%ลูก3 ขับไกลขนาดนั้นไม่ไหวอะค่ะ เพื่อนคนลินซี่ก็บอกว่าจะเข้าไปอะไรนะเข้าไปดูอะไรสักอย่างอ่ะจำไม่ได้แล้วเรียกว่าเอางั้นเดี๋ยวเราไปมอไหมเพราะดูอากาศก่อนนะใช่ต้องดูอากาศก่อนเสร็จแล้วก็บอกเขาว่าอยู่เข้าไปนานหรือเปล่าประมาณ5 นาที5 นาทีนางกลายเป็นครึ่งชั่วโมงกับเพื่อนๆอาการอากาศเปลี่ยนฉับพลันมากเลยเพื่อนๆมืดเร็วมากเมฆเมฆหิมะใช่ไหมมาเลยความชื้นความเย็นเรียบร้อย เนี่ยมันจะตกเป็นช่วงๆค่ะเหมือนกับฝนนะคะตกแล้วก็หยุดใช่ไหมคะหิมะก็จะเป็นนะคะเพื่อนๆตกแล้วก็หยุดแล้วมันจะมีคำใช่ไหมคะภาษาไทยอย่างเช่นว่าเราอยู่สมมติว่ากรุงเทพแล้วกันยะนาวาตกหนักเลยแต่สุขุมวิทไม่มีเขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าที่อเมริกาเขาก็จะมี เรียกเหมือนกันว่าหิมะตกไม่ทั่วฟ้าเหมือนกันมีนะคะ หิมะตกไม่ทั่วฟ้าอย่างที่เมืองมาเลอาจจะตกแต่ว่าเมืองตรงเนี้ยซึ่งมันห่างแค่ประมาณ 15-20 นาทีเนี่ยไม่ตกแปลกเนาะแล้วแต่ค่ะเพราะว่าเมฆเนี่ยมันไปตามลมใช่ไหมคะถ้ามันไปเจอตรงจุดไหนเนี่ยมันก็จะลงถ้ามันไปเจอตรงจุดไหนที่ว่ามันไม่มีเมฆมันไม่ได้ไปตรงนั้นมันก็ไม่ตก ยังแค่4 โมงเย็นเองค่ะเพื่อนมืดแล้วมืดเร็วมากเลยวิตามินดีจากพระอาทิตย์ไม่ค่อยได้เลยคนจะเป็นโรคซึ่งซึมกันเยอะค่ะช่วงหน้าหนาวเพราะมันไม่ได้วิตามินดีจะแบบมองไปมันก็เศร้าสลดชีวิต อย่านะมาเรียอย่านะอย่านะตัวเองยิ่งเป็นโรคซึ่งซึมอยู่ด้วย มีอดีตอยู่แล้วอย่าซ้ำเติมตัวเองตายแล้วกำลังกะว่าเดี๋ยวถ่ายวิดีโอตอน หิมะตกดีกว่ากลายเป็นตกไม่ทั่วฟ้าแต่ว่าคิดว่าแถวบ้านคงยังไม่ตกนะคะคงตกในเมืองตรงเนี้ยดูสภาพหิมะแล้วอาจจะไปตกอีกทีก็คงแถวเนี่ยค่ะแถวค่ายทหารนะคะฟอร์ตรัมวันนี้เลยแบบกะว่าจะถ่ายวิดีโอในห้างให้ดูเพราะว่าเด็กเขาอยากได้แจ็คเก็ตนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้บอกไปแล้วยังไม่รู้ก็คือปกติเนี่ยจะซื้อของที่เป็นมือสองใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงก็โอเคในเมื่อราคาเต็มใช่ไหมมันเท่าไหร่65 หรือ 70 เหรียญแล้วมันลดเหลือ19.99 20 เหรียญใช่ไหมซื้อให้แล้วกันเนาะแล้วมันดีด้วยอุ่นมากเลยข้างในนะมันจะแบบว่าเป็นต้องให้ดูต้องให้ดูคือมันจะเป็นแบบอะไรที่นุ่มมากเลยใส่ไปลื่นมากลูกชายบอกว่าโอ้ยลื่นผิวจังเลยแม่คือมันลื่นแต่ว่ามันไม่เย็นมันไม่หนาวก็
เลยแบบเหรอน้องเพชรก็เอาว่างเห็นพี่ชายใส่เอาจกมาจากราวที่เขาแขวนชุดนะคะแล้วก็ลองใส่โอ้ยแม่ดีจังเลยแม่อยากได้แม่ปกติไม่ซื้อของใหม่ซื้อหน่อยอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคก็ใจเย็นนะดูก่อนเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมรถตำรวจจอดอยู่จับความเร็วนั่นน่ะ เข้าใจจอดเดี๋ยวกลับไปบ้านจะไปดูคลิปนี้ มีคุณตำรวจรออยู่ข้างทางนะจอดยังแบบไม่เห็นเลยนะดีนะไม่ได้วิ่งเกิน ไม่งั้นนะปื๊ดเอาอีกแล้ว โดนอีกแล้วจับความเร็ว ไม่หรอกค่ะตั้งแต่อยู่อเมริกามาเนี่ยโดนตั้งแต่อยู่อเมริกามาตั้งแต่ปี 2001 เนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยก็พาเขา